ครับครับขอบคุณมากครับลูกค้ามา8มีเด็กไหมครับถ้ามา8เนื่องจากหลังไปหน้าจะสวยกว่าครับ3+3+2ครับผมเป็น8พอดีครับครับถ้านั่งหลังสุดน่าจะหลังสุดมาจะบอกสวยกว่าครับจะไม่ขี้ครับผมขี้พอดี